มีครับคันไหนพี่คันไหนมาแกรถยนต์ใช่ป่ะไฟเลี้ยวไม่เปิดพี่เปิดไฟเลี้ยวด้วยพี่เปิดไฟเลี้ยวด้วยดิไฟเลี้ยวไม่เปิดเหม็นแม่งรถส้วมไหนแตกวะชนปะครับ
คันไหนพี่คันไหนเมื่อกี้รถยนต์ใช่ป่ะเฮ้ยแม่งสายได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเบรกอะไรนักหนาวะ
จังพี่เป็นไรเปล่าจอดนู้นเลยจอดนู้นก่อนจอดนู้นก่อนคิวกินโอ้ยคิวกินโอ้ชิตครับผมไปทางไหนอ่ะอ๋อไม่ทราบพระพรหมเหรอครับพี่ขับรถเมื่อกี้มันอันตรายมากเลยนะพี่บอกเมียเขาแล้วเขาลืมไปขอโทษด้วยผมเกือบโดนรถหลังชนแล้วก็พี่ก็จะโดนด้วยไงพี่ขอโทษทั้งรถบรรทุกทั้งรถอะไรเลยนะครับเมื่อกี้ไม่เขาจะส่งฟรีน้องเขาเสียผมยังใจเต้นอยู่เลยเมื่อกี้มันรถหลังมาเร็วมากเลยครับด้วยนะคะขอโทษด้วยน้องจ้าระวังนะครับพ่อหน้าครับขอโทษจริงเขา